กลับมาที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านสว.คำนูญนะคะประเด็นที่คุณนพดลตั้งข้อสังเกตก็คือมองว่าการเจรจาพื้นที่เขตแดนกับการพัฒนาร่วมเนี่ยมันควรจะต้องไปด้วยกันแต่ปัญหาก็คือถ้าเราไม่เร่งที่จะเจรจาเนี่ยพื้นที่ใต้ทะเลปริมาณของปิโตรเลียมที่อยู่ข้างใต้เนี่ยถ้าไม่รีบเอาขึ้นมาใช้แล้วมันอาจจะสูญเปล่าในอนาคตท่านสว.มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องกระทำด้วยความระมัดระวังครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเขตแดนเป็นเรื่องอธิปไตยของไทยเป็นสิทธิอธิปไตยของไทยผมเองและสมาชิกวุฒิสภาทุกคนไม่ได้มีใครมีปัญหาว่าจะต้องนำปิโตรเลียมขึ้นมาใช้โดยเร็วแม้ว่าการนำขึ้นมาใช้โดยเร็วเนี่ยก็ยังจะเกิดคำถามตามมาอีกมากว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความมั่งคั่งของประชาชนชาวไทยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่และการเพิ่มขึ้นนั้นเนี่ยจะได้สัดส่วนกับการเพิ่มขึ้นของกลุ่มทุนพลังงานกลุ่มทุนพลังงานที่เป็นกลุ่มทุนการเมืองด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้มันยังมีรายละเอียดอีกเยอะเพราะว่าประเทศเราก็ผ่านการเรียกร้องการปฏิรูปพลังงานมาในรอบเกือบ10 ปีที่ผ่านมาแล้วการแก้ไขพรบปิโตรเลียมพ.ศ. 2514ในช่วงรัฐบาลคสช.เนี่ยก็แก้ไขไปได้เพียงบางระดับสิ่งที่เขาเรียกร้องให้มีการตั้งบริษัทพลังงานแห่งชาติที่แท้จริงขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ยังไม่สำเร็จที่ผลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูเนี่ยในแผนผังในอ่าวไทยเนี่ยถ้าเอาเข้าจริงๆนะเสียดายผมไม่ได้เอามาเนี่ยนะครับถ้าไปดูนะครับให้สัมปทานกันไปหมดแล้วก็จะปรากฏชื่อเชฟรอนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราไม่พูดถึงเรื่องนั้นเราจะพูดถึงว่าเอาล่ะเราจะเจรจาแบ่งผลประโยชน์เนี่ยผมอยากจะชี้ให้พี่น้องเห็นนะครับว่าในขณะนี้เนี่ยมันมีทางเลือกอยู่3ทางนะครับทางเลือกที่1เนี่ยดูเหมือนว่าท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเองเนี่ยก็ปาฐกถาถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในราวๆวันที่14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พอดีที่มีถึงเรื่องทิศทางใหม่พลังงานเนี่ยท่านก็พูดมาประโยคนึงซึ่งติดใจผมอยู่พอสมควรนะครับคือท่านบอกว่าก็จะเร่งทำโดยเร็วที่สุดในเรื่องการเอาขุมทรัพย์ใต้ทะเลขึ้นมาใช้นะครับโดยจะพยายามแยกแยะระหว่างปัญหาแบ่งปันผลประโยชน์กับปัญหาเขตแดนแต่ว่าท่านใช้คำภาษาอังกฤษว่าต้อง handle with care นะครับแล้วก็จะต้องโปร่งใสตอบคำถามได้คีย์เวิร์ดที่สำคัญก็คือแยกแยะนะครับก็คือเนี่ยก็จะเป็นสกุลความคิดซึ่งผมว่าคุณหมิวก็คงได้สัมภาษณ์ผู้นำทางการเมืองผู้นำทางธุรกิจในขณะนี้มาเนี่ยหลายคนเนี่ยจะมีความคิดว่าอย่าไปพูดเรื่องเขตแดนกันเลยตอนนี้เพราะว่าทั้ง2ประเทศก็ถอยไม่ได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเรามารวยร่วมกันดีกว่าเอาขุมทรัพย์ขึ้นมาใช้นี่คือแนวคิดที่1ก็คือว่าแยกคุยเรื่องแบ่งปันผลประโยชน์ในขุมทรัพย์ก่อนเรื่องเขตแดนเนี่ยพักไว้ก่อนพักไว้ก่อนท่านไม่ได้ใช้คำนั้นนะแต่ว่ามันก็ตีความโดยนัยยะประมาณว่าคุยไปเรื่องเขตแดนมันก็ไม่จบใช่คุณวิวทำข่าวมาสัมภาษณ์คนมาเยอะก็คงจะได้นัยยะประมาณนี้นี่คือแนวความคิดที่1แนวความคิดที่2เนี่ยนะครับก็คือแนวความคิดอย่างที่คุณนพดลปัทมะเนี่ยท่านยืนหยัดคือเป็นแนวความคิดของกรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศแล้วก็เป็นแนวคิดที่เป็นทางการของรัฐบาลไทยทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ปี 2544 เป็นต้นมานะครับแม้แต่ท่านนายกเนี่ยเวลาแถลงจากสคริปต์ที่ทางกระทรวงการต่างประเทศจัดทำให้เนี่ยก็จะเป็นแนวนี้นะครับก็คือว่าเป็นไปตาม MOU 2544 ก็คือว่าจะต้องทำไปพร้อมกันชนิดแบ่งแยกกันไม่ได้ระหว่างแบ่งเขตแดนในส่วนพื้นที่เหนือลัติจูด11 องศาเหนือกับแบ่งผลประโยชน์ในส่วนพื้นที่ใต้ลัติจูด11 องศาเหนือนี่เป็นแนวความคิดตาม MOU 2544 ผมตั้งกระทู้ถามท่านนายกมอบให้รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศมาตอบเมื่อวันที่12 กุมภาพันธ์ถ้าไปดูคลิปเนี่ยนะครับท่านก็ยืนยันว่าต้อง
เริ่มต้นเนี่ยจะต้องเดินตาม MOU 2544 ก่อน ค่ะ ก็คือโดยนัยยะของคำระหว่างบรรทัดก็มีความหมายเบื้องต้นเนี่ยต้องว่าไปตาม MOU 44 ก่อน แต่ต่อไปจะแก้ไขหรือไม่หรือทำ MOU ฉบับใหม่หรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ค่ะ นะครับ แต่ตั้งต้นจากตรงนี้ก่อน อันนี้คือแนวคิดที่ 2 ก็คือเดินตาม MOU 2544 ซึ่งเป็นทิศทางหลักของรัฐบาลไทยในขณะนี้ และเป็นทิศทางที่เสนอมาจากกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศ ส่วนทางเลือกที่ 3 ก็คือว่าไม่เอาละ MOU 2544 เพราะว่ามันก็มีข้อเสียมากอยู่เหมือนกัน แล้วที่เป็นมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดว่าข้อเสียของ MOU 2544 คืออะไรเนี่ยนะครับ ค่ะ แล้วที่เป็นมาเนี่ยมันก็ไม่สำเร็จสักทีหนึ่ง20 กว่าปีแล้วมันก็ไม่สำเร็จสักทีหนึ่งเนี่ยแล้วมาเริ่มต้นมันจะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่านะครับและที่สำคัญก็คือว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันต้องพูดเรื่องเขตแดนตลอดแนวกันให้รู้เรื่องก่อนถึงจะมาคุยกันเรื่องแบ่งผลประโยชน์เพราะว่าตัวเขตแดนเนี่ยเราจะไปตกลงแค่ครึ่งเดียวเหนือเส้น11 องศาเหนือเนี่ยไม่ได้มันต้องตกลงตลอดแนวเพื่อให้รู้ว่าเขตแดนที่เราสองประเทศไทยกัมพูชาเนี่ยพอจะรับกันได้สูงสุดเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วมันมีพื้นที่เหลื่อมเท่าไหร่ตรงนั้นแหละคือพื้นที่แบ่งปันผลประโยชน์ที่จะเป็นเขตที่เรียกว่า JDA ซึ่งมันอาจจะไม่มีมากถึง 16,000 ตารางกิโลเมตรอย่างที่ปรากฏใน MOU 2544มันอาจจะเหลือเพียง 5,000 6,000 7,000 อันนี้ครับก็คือเป็นทางเลือกที่ 3 สรุปอีกทีนะครับทางเลือกที่ 1 ก็คือว่าเอาแต่เรื่องแบ่งปันผลประโยชน์เรื่องเขตแดนพักไว้ก่อนยังไม่ต้องพูดถึง 2. ทำไปพร้อมกันตามแนว MOU 2544 และ 3 เนี่ยนะครับคุยเขตแดนให้จบคุยเขตแดนให้จบเมื่อไหร่ก็ถ้ามีพื้นที่ที่เหลื่อมกันจริงๆแล้วเป็นการเหลื่อมชนิดที่2ประเทศต้องยอมรับกันได้เจรจาตรงนั้นแบ่งปันผลประโยชน์ที่ผมบอกว่า2ประเทศต้องยอมรับกันได้เพราะว่ากระดุมเม็ดแรกที่มันกลัดมาเนี่ยมันมาจากในปี 2515 ที่กัมพูชาสมัยในพลลอนนอนเนี่ยนะครับท่านประกาศกฤษฎีกากำหนดเส้นเขตไหล่ทวีปของกัมพูชาออกมาซึ่งเป็นเส้นที่จะเรียกว่าลากผ่ากลางก็ได้จะเรียกว่าลากผ่านก็ได้เกาะกูดของไทยเกาะกูดเป็นกรรมสิทธิ์ของไทยตั้งแต่สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสคศ1907ชัดเจนแจ่มแจ้ง2 ล้าน%นะครับจู่ๆกัมพูชาประกาศเส้นนี้ออกมาก็สร้างความไม่สบายใจให้กับคนไทยนะครับพลเรือเอกถนอมเจริญราษฎร์ปัจจุบันท่านล่วงลับไปแล้วท่านเล่าให้ฟังในการสัมมนาเมื่อปี 2555 แล้วท่านก็เขียนบทความบอกว่าจอมพลประภาสจารุเสถียรเนี่ยได้เล่าให้ท่านฟังว่าจอมพลประภาสได้ไปสอบถามในพลลอนดอนว่าทำไมทำอย่างนี้เกาะกูดเป็นของไทยกัมพูชาจะมาเคลมเอาหรือยังไงในพลลอนดอนบอกว่ากัมพูชาไม่มีเจตนาที่จะเคลมเกาะกูดเป็นของกัมพูชาไอ้เส้นที่ประกาศออกมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เสนอขึ้นมาตามคำแนะนำของบริษัทน้ำมันต่างชาติอันนี้ครับมันก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่ากัมพูชาไม่มีทางที่จะมีขุมทรัพย์ขนาดนี้เลยที่เป็นเขตพื้นที่ทับซ้อนถ้าเผื่อไม่ลากเส้นเขตไหล่ทวีปผ่านเกาะกูดนะครับซึ่งทฤษฎีของการลากเส้นไหล่ทวีปเนี่ยถ้าจะพูดเนี่ยมันจะยาวและจะเข้าใจยากมากเส้นฐานตรงเส้นมัธยะอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นว่าคนไทยเราเนี่ยสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็เห็นว่าเจรจาเนี่ยโอเคและเราสองประเทศเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันได้แต่ว่าเส้นของไทยที่เป็นประกาศพระบรมราชโองการปี 2516 นั้นเนี่ยเป็นเส้นที่ออกมาจากแผ่นดินที่หลักเขตที่ 73 จังหวัดตราดเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ลากผ่านเกาะกูดเราไม่ได้ลากผ่านเกาะกงของกัมพูชาแต่เราลงทะเลโดยครึ่ง
ระหว่างเกาะกูดของไทยกับเกาะกงของกัมพูชาพูดตรงๆเนี่ยมันก็เป็นเส้นที่มีหลักกฎหมายระหว่างประเทศรองรับแต่ในขณะที่เส้นของกัมพูชาเนี่ยไม่ชอบด้วยหลักกฎหมายระหว่างประเทศใดๆทั้งสิ้นและไม่ชอบด้วยหลักประวัติศาสตร์ใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ยภายใต้กรอบรูปพรรณสันฐานที่เอาเส้นของกัมพูชากับเส้นของไทยมาเป็นหลักเนี่ยแล้วเราก็ไปบอกว่าเอ้ยเราไม่ได้ยอมรับเส้นของกัมพูชาเป็นเขตแดนนะค่ะแต่เราก็ยอมรับในฐานะที่มันเป็นเส้นที่กำหนดทิศทางหรือรูปพรรณสันฐานของเขตที่จะแบ่งปันผลประโยชน์ทางทิศตะวันตกอาจจะมีคำโต้แย้งมาว่าเอ้ากัมพูชาเขาก็รับของเราเหมือนกันนี่ผมก็จะบอกว่ามันต่างกันนะเพราะเส้นของไทยปี 2516 ที่เป็นประกาศพระบรมราชโองการเนี่ยถูกต้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศมากที่สุดคือตอนนี้มีทฤษฎีรองรับแต่ว่าเส้นของกัมพูชาเนี่ยมันไม่มีค่ะแสดงว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยยอมรับการที่กัมพูชาขีดเส้นผ่านเกาะกูดแล้วผมเชื่อว่านักกฎหมายระหว่างประเทศของไทยเราทุกคนเนี่ยไม่ได้คิดว่ากัมพูชาจะต้องมายอมรับเส้น 2516 ของไทยเรา 100%ค่ะกัมพูชาขอเพียงแต่กัมพูชาประกาศเส้นไหลทวีปใหม่ที่ไม่ใช่เส้น 2115 ที่ลากผ่านเกาะกูดให้เป็นเส้นที่มีหลักกฎหมายระหว่างประเทศรองรับเนี่ยอาจจะเหลื่อมกับของไทยบ้างเล็กน้อยมันก็จะเป็นเขตพื้นที่พัฒนาร่วมหรือ JDA เจรจาแบ่งปันผลประโยชน์กันได้เหมือนไทยกับมาเลเซียทำเขต JDA ซึ่งก็ไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลถึงขนาด 16,000 ตารางกิโลเมตรแล้วจุดร่วมเนี่ยมันต้องออกจากแผ่นดินที่จุดเดียวกันอยู่แล้วหลักเขตที่ 73 เนี่ยแต่ว่ามันมีเหตุผลกลใดล่ะครับที่จู่ๆเนี่ยไปลากผ่านจะบอกว่าไปถึงเกาะกูดแล้วหยุดแล้วไปทางทิศตะวันตกไปลากออกไปอีกทีนึงบอกว่าเราไม่ได้ผ่ากลางนะเราอ้อมให้แล้วหรือมาทำ MOU 2544 มาอ้อมเป็นลูกครึ่งวงกลมรอบเกาะกูดแล้วหมายความว่ายังไงอะครับหมายความว่าเฮ้ยคุณยอมรับว่าเกาะกูดเป็นของไทยแต่ว่าเกาะกูดเป็นของไทยเนี่ยตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศเกาะกูดเขาก็ต้องมีทะเลอาณาเขตของเขามีเขตเศรษฐกิจจำเพาะของเขาเหมือนแผ่นดินไทยเหมือนกันเพราะงั้นคุณบอกว่าเกาะกูดเป็นของไทยกัมพูชาไม่ยุ่งแต่เส้นมันอยู่แบบนั้นเนี่ยแล้วยังไงครับลงเรือจากเกาะกูดทางทิศใต้ได้ไหมไม่ได้กองทัพเรือจะไปราดตระเวนบริเวณนั้นได้ไหมมันก็จะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นกลัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกครับแบ่งเขตแดนก่อนให้ชัดเจนแบ่งเขตแดนให้ชัดเจนให้เป็นที่พอจะยอมรับกันได้ทั้งสองฝ่ายซึ่งผมเชื่อว่ามันก็คงจะต้องมีเหลื่อมกันอยู่จำนวนหนึ่งอยู่ดีนั่นแหละแต่เหลื่อมมันไม่มากเท่าเป็น16,000 ตารางกิโลเมตรหรือรวมทั้งหมดเป็น 26,000 ตารางกิโลเมตรอย่างที่เป็นอยู่มันอาจจะเหลือประมาณสัก 6,000 7,000 ตารางกิโลเมตรเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์ไปตรงนั้นเนี่ยอันนี้เป็นทางเลือกที่3ที่ผมเห็นว่าเป็นทางเลือกที่น่าจะถูกต้องที่สุดคือหมายถึงถ้าสมมติว่าเรายึดหลักเกณฑ์การแบ่งเขตแดนโดยยึดเส้นลัติจูดที่11องศาเหนือแล้วด้านบนเป็นเขตแดนด้านล่างพัฒนาร่วมกันในมุมของท่านสว.คำนูนมองว่ามันเสี่ยงมากครับมันเสี่ยงถูกไหมคะมันเสี่ยงมหาศาลเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขตแดนมันอาจจะไม่ได้มีแค่เหนือเส้นลัติจูดไม่ใช่เขตแดนมันตลอดแนวอ่ะคุณนะถ้าเราแบ่งเขตแดนโดยขีดเส้นใหม่ที่พอรับได้ไอ้พื้นที่ที่ต้องแบ่งระหว่างไทยกับกัมพูชามันอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ใช่ก็แบ่งเขตแดนตั้งแต่ตอนเนี้ยเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียเขตแดนทางทะเลนะไทยกับมาเลเซียไทยกับเวียดนามเนี่ยทางด้านที่ใต้เนี่ยเขาตกลงกันได้หมดแล้วใช่ใช่จะเอาเส้นไหนจากหลักเขตที่73เนี่ยลงมาบรรจบกับเส้นที่ไทยมาเลเซียเวียดนามตกลงกันได้แล้วนั่นแหละครับไทยกับกัมพูชาต้องตกลงกันตรงนี้ให้ได้โดยที่กัมพูชาจะต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นกับเส้นที่ตัวเองประกาศกฤษฎีกาออกมาเมื่อปี 2515 ค่ะเอาละคุณอาจจะเห็นว่าเส้นประกาศพระบรมราชโองการ 2516 ของไทยเราเนี่ยอาจจะยังไม่ถูกต้องคุณอาจจะไม่ยอมรับคุณก็มาคุยกันแต่ว่ามันต้องออกจากแผ่นดินแล้วก็ไม่ผ่านเกาะกูด
นี่ท่านผู้ชมถ้าดูหน้าจอคือเส้น ใช่ครับ ด้านบนเนี่ยที่เป็นเส้นประอันนั้นคือเส้นที่กัมพูชาประกาศในปี 2515 แล้วผ่ากลางเกาะกูดอาจจะอ้างว่าอ้อมนิดนึงนะคะ แล้วไทยในยประกาศเส้นสีแดงในปี ของเราเนี่ยกึ่งกลางระหว่างเกาะกูดสีเหลืองกับ เกาะ สี กง เขียว สี คือ เขียว เกาะกงสีเขียวของกัมพูชา แต่ถ้ากัมพูชาขีดใหม่ โดยที่ไม่ต้องผ่าไม่ต้องผ่านเกาะกูด ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นตรงกลางที่รับได้ทั้งสองฝ่าย ก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเส้นข้างล่างมาเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่มีเกาะแก่งข้างล่างเนี่ยเยอะ ค่ะ เส้นของไทยเราเขาอาจจะเห็นว่าเราให้ค่าเกาะของเขาน้อยไปหน่อยนึงก็มันก็จะลงจากหลักเขตที่ 73 เหมือนกัน แล้วมันก็น่าจะเป็นกึ่งกลางระหว่างเกาะกูดกับเกาะกงเหมือนกัน แต่ว่าตรงกลางเนี่ยมันอาจจะบานออกหรืออย่างไรก็ตามแต่ไอ้ตรงที่บานออกที่กัมพูชาเขาพอใจกับเส้น 2516 ของเราที่เราพอใจเป็นประกาศพระบรมราชโองการตรงนั้นแหละครับถึงจะเป็นเขตแบ่งปันผลประโยชน์ที่แท้จริงเขต JDA ที่แท้จริงมันก็จะถูกต้องเหมือนกับที่ไทยกับมาเลเซียตกลงกัน เหมือนกับที่ไทยกับเวียดนามตกลงกันอันนี้ก็คือหลักการที่ทางเลือกที่ 3ซึ่งทางเลือกนี้เนี่ยไม่สามารถจะทำได้ในขณะนี้ตราบใดที่เรายังยึดแนวทาง MOU ปี MOU 2544 อยู่ ค่ะ เพราะ MOU 2544 เนี่ยนะครับเขาไปแบ่งไอ้พื้นที่รูปแท่งเนี่ยเป็น 2 ส่วน ใช่ โดยใช้เส้นลัติจูดที่ 11 องศาเหนือเป็นเกณฑ์ ค่ะ แล้วเขาไปกำหนดล็อกไว้ว่าให้เจรจาแบ่งเขตแดนเฉพาะข้างบน แต่ข้างล่างเนี่ยให้เจรจาแบ่งผลประโยชน์ ผมก็พูดไปตั้งแต่ผมเขียนครั้งแรกเลยในรอบนี้บอกว่าเราแบ่งผลประโยชน์ในเขต JDA ข้างล่างเนี่ยถึงเราจะไม่ยอมรับเส้นไหลทวีปของกัมพูชาแต่เราก็เอาเส้นนั้นน่ะมาเป็นรูปพรรณสันฐานทางด้านซ้ายคือทางด้านทิศตะวันตกของเขต JDA T1 ใช่ไหมครับก็แปลว่าเรายอมรับที่จะ ยอมรับโดยปริยายคราวนี้เมื่อสมมุติว่าตกลงได้ตามแนวนี้นะมันจะเป็นปัญหาเสี่ยงใหญ่2 เสี่ยงเลยเดี๋ยวพักก่อนครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอธิบายว่าถ้าเรายึดตาม MOU ปี 44 มันจะมีความเสี่ยง2 เสี่ยงอย่างไรบ้าง พักกันก่อนครู่เดียวค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ